สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับตัว Yamaha นะครับ THR 3063นะครับตัวนี้เป็นอาการยอดฮิตของ Yamaha นะครับคือเนี่ยมันเปิดไม่ติดแต่ว่ารีโมทกดสั่งงานได้นะครับเครื่องนี้ก็คือบอร์ดมีปัญหาอันนี้แก้ไขบอร์ดแล้วเรียบร้อยแต่เผอิญนะครับมีอาการนี้ครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่นะครับรีโมทเปิดได้คือ internal error นะครับผม internal error แบบว่ากดปุ่มอย่างอื่นไม่ได้เลยนะเนี่ยนะฮะวันนี้เดี๋ยวพามาแก้ไขวิธีเบื้องต้นกันนะครับมันมี2วิธีนะครับวิธีหนึ่งก็คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว Yamaha ตัวนี้แต่ว่าข้อเสียมันก็คือไม่มี USB นะสิสำหรับรุ่นนี้นะครับต้องใช้ตัวเครื่องเล่น DVD นะครับมาเชื่อมสัญญาณผ่าน Optical นะฮะยุ่งยากไปอีกเดี๋ยวลองทำวิธีเบื้องต้นดูก่อนนะผมจะปิดเครื่องเดี๋ยวลองทำดูนะครับผมกดปุ่มโทนคอนโทรลกับ Strength นะครับนี่นะครับขึ้น No Protect ก็คือไม่มีตัวไหนช็อตอุปกรณ์ตัวไหนพังแต่ว่าปัญหามันก็คือเฟิร์มแวร์มีปัญหานะครับหาคำว่านี่นะครับโหมด22นะครับสวิตช์โหมดนะครับผมกด Strength นะครับโมเดลนี่นะครับผมตัวที่มันมีปัญหานะฮะมันขึ้น error ตรงนี้ตรง destination นะครับก็คือปลายทางนั่นเองเพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องนะครับถูกผลิตมาจากหลากหลายประเทศแล้วก็นำไปใช้กับหลากหลายทวีปนะฮะทีนี้ destination มันต้องแก้ไขนะครับผมเราต้องแก้ไขเป็นเวอร์ชัน L นะครับสำหรับบ้านเรานะครับนี่นะฮะหาเวอร์ชัน L ให้ได้นี่ต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะครับผมจากนั้นนะครับปิดเครื่องแล้วมาเปิดเทสดูครับรับคำสั่งแล้วครับผมเห็นไหมฮะเป็นทริคง่ายๆนะครับผมสำหรับตัว Yamaha นะครับผมไหนไม่มีขึ้น internal error แล้วครับนี่แหละที่ต้องการนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ